วัสดีครับมาถึง EP ที่113นี้แล้วนะครับผม EP ที่113นี้เรามาทำแพทเทิร์นลวดลายอย่างนี้กันดีกว่าครับผมทำยังไงนั้นว่าแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยครับผมเริ่มแรกนะครับเราก็จะมาสร้างลวดลายของแพทเทิร์นกันก่อนนะครับสำหรับแพทเทิร์นลายเมื่อกี้นะครับให้มาที่เครื่องมือ Polygon Tool นี้นะครับผมลากเขาขึ้นมาเลยครับผมจากนั้นทำการพลิกเขานะครับให้อยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ลาก Copy ขึ้นมาอย่างนี้ครับก็อีกอันนึงนะครับลงมาด้านล่างตรงนี้ครับผมคราวนี้มาเช็คดูนะครับว่าเขาลวดลายชนกันอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ชนเนี่ยเราก็ขยับไม่ชนกันนะครับจากนั้นก็มาที่เครื่องมือลาย Segment นี้นะครับผมลาย Segment Tool ลากมุมนี้แล้วก็ลากมามุมนี้ให้ชนกันเลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จากนี้นะครับใช้ Selection Tool นี้เลือกทั้งหมดนะครับมาที่เครื่องมือ Shape Builder Tool นี้นะครับทำการเลือกรูปเขาอย่างนี้ครับผมตอนนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้แล้วนะครับคราวนี้ก็ทำการเปลี่ยนสีเขานะครับผมอันนี้ก็ให้เป็นสีอ่อนหน่อยนะครับส่วนนี้ก็ให้เป็นสีเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงส่วนอันนี้ก็ให้เป็นสีประมาณกลางๆนะครับเราจะได้ให้เห็นว่ามันมีมิติกันนะครับผมเลือกทั้งหมดนี้นะครับย่อไปครับหรือถ้าเกิดไม่ได้ชอบสีเทาอย่างนี้นะครับเปลี่ยนเป็นสีฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับเราก็มาเลือกสีฟ้าตรงนี้นะครับเป็นสีฟ้าดีกว่านะครับโอเคครับผมย่อเขาให้เล็กลงกว่านี้หน่อยครับจากนั้นก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับผมมาที่ Object นี้นะครับมาที่เมนู Pattern นี้นะครับมาที่ Make นะครับผมอันนี้ก็กดโอเคไปเลยครับหลังจากนั้นก็ตรงไทป์นี้นะครับผมเลือกเป็น Brick by Column นะครับให้เขาสลับเหลื่อมๆกันนะครับคราวนี้ตรงนี้เราก็ทำการขยับเขาได้เลยครับเราจะขยับให้เขาชนกันพอดีอย่างนี้ก็ได้นะครับคือเราจะขยับจนกว่าเราจะพอใจนะครับอย่างนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมถ้าเกิดเราโอเคแล้วเราก็กดดันได้เลยครับคราวนี้แพทเทิร์นเขาก็จะไปสร้างไว้ในตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทดลองดูนะครับสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้พอดีเต็มอาร์ตบอร์ดเลยก็ได้ครับแล้วก็คลิกที่ Pattern New Pattern 4 ที่เราเพิ่งสร้างนี้มานะครับเรียบร้อยครับผมเท่านี้เราก็จะได้ Pattern ของเรามาแล้วนะครับหลัง Pattern เนี่ยถ้าเกิดเราขยับอย่างนี้ครับมันก็จะยืดไปใช่ไหมครับเราจะให้เขาเข้ามาเป็นขนาดเท่าเดิมขนาดไซส์พอดีก็กดที่ Pattern ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับเขาก็จะย่อมาให้เราครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับ EP นี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับยังไงก็ลองกับเอาไปทำกันดูนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ได้ครับหรือว่าจะขยับรูปลักษณ์หรือว่าสร้างเป็นโพลีกอนอื่นก็ได้นะครับผมสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ